ค่ะเด็กๆวันนี้พบกับคุณครูบีมนะคะวันนี้เราจะพบกันในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าวันนี้คุณครูจะสอนเกี่ยวกับอะไรติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกใช่แล้วค่ะคุณครูจะสอนเกี่ยวกับเด็กดีมีน้ำใจซึ่งก่อนเราจะเข้าสู่กิจกรรมนะคะคุณครูมีคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้ลองฟังค่ะอยากฟังกันไหมคะถ้าอยากฟังไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะสิงโตน่ารักร้องทักกระต่ายป่าหนูน้อยเริงร่าเจ้าลาดีใจลิงจ๋อแสนซนพูดบ่นหัวเราะไก่แมวเหมียวสดใสช้างใหญ่ใจดีเป็นยังไงกันบ้างคะกับคำคล้องจองที่คุณครูเตรียมมาเด็กๆสนุกกันไหมคะต่อไปนะคะเราจะเข้าสู่กิจกรรมของเรากันแล้วค่ะคุณครูอยากจะรู้ว่าเด็กๆรู้จักสัตว์อะไรกันบ้างคะวันนี้คุณครูมีนิทานเกี่ยวกับสัตว์มาให้เด็กๆได้ดูด้วยค่ะเด็กๆอยากดูกันไหมคะถ้าอยากดูเราไปดูกันเลยค่ะนิทานเรื่องน้ำท่วมใหญ่กับน้ำใจสัตว์ป่าณ ป่าแห่งหนึ่งซึ่งมีสัตว์อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากเช่นช้างเสือสิงโตหมีและกระต่ายสัตว์ทุกตัวอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขในป่าอันอุดมสมบูรณ์อยู่มาวันหนึ่งเกิดพายุฝนลมแรงและฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมทำให้เสือสิงโตช้างและกระต่ายลอยอยู่ในน้ำเพื่อรอความช่วยเหลือไม่นานก็มีเรือของเจ้าหมีดำผ่านมาสัตว์ทุกตัวต่างพากันขอขึ้นเรือและขอนำของรักของตัวเองขึ้นเรือไปด้วยเจ้าหมีดำตอบตกลงและพาเสือขึ้นเรือเป็นตัวที่หนึ่งสิงโตขึ้นเรือเป็นตัวที่สองกระต่ายขึ้นเรือเป็นตัวที่สามและสุดท้ายเจ้าช้างไม่สามารถขึ้นเรือได้เนื่องจากเรือมีขนาดเล็กและมีของรักของสัตว์ต่างๆเต็มเรือไปหมดสัตว์ทุกตัวบนเรือจึงหาวิธีโดยการทิ้งของรักของตัวเองเพื่อให้ช้างขึ้นเรือมาได้สุดท้ายสัตว์ทุกตัวก็ได้ขึ้นเรือและเอาชีวิตรอดจากน้ำท่วมไปได้หลังจากผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้สัตว์ทุกตัวก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดมานิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการมีน้ำใจรู้จักช่วยเหลือผู้อื่นจะสามารถทำให้เราผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสนุกไหมกับนิทานที่คุณครูเตรียมมาวันนี้คุณครูมีคำถามอยากจะถามเด็กๆว่าสัตว์ต่างๆแสดงความมีน้ำใจด้วยวิธีการใดคะใช่แล้วค่ะสัตว์ต่างๆแสดงความมีน้ำใจด้วยการช่วยเหลือกันนั่นเองค่ะโดยให้สัตว์ต่างๆขึ้นเรือไปด้วยและเอาชีวิตรอดไปด้วยกันค่ะถ้าคุณหมีไม่ให้สัตว์ต่างๆขึ้นเรือไปด้วยสัตว์ต่างๆจะเป็นยังไงคะเด็กๆใช่แล้วค่ะสัตว์ต่างๆก็จะตายนั่นเองการที่เราอยู่ด้วยกันในสังคมนะคะเราต้องรู้จักช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกันค่ะสังคมของเราก็จะน่าอยู่นั่นเองค่ะวันนี้คุณครูก็ขอจบกิจกรรมเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย